เพ้นท์กำแพงบ้านกันคือเราไปเที่ยวรอบโลกมาเราก็อยากจะแบบเก็บความทรงจำของตัวเองที่เราไปเที่ยวมาไว้ในบ้านซึ่งหลายๆคนก็อาจจะปริ้นรูปแปะผนังอะไรอย่างนี้แต่คือเนื่องจากเราเป็นเพนเตอร์ไงเราก็เลยอยากจะเพ้นท์กำแพงบ้านของตัวเองเป็นการเล่าเรื่องการเดินทางมันเหมือนกับแบบว่าอันหนึ่งเราได้ตกแต่งบ้านตัวเองด้วยแล้วก็สองคือเราได้เก็บความทรงจำที่เราไปเห็นมาแล้วเราชอบอะในรูปแบบการเพ้นท์กำแพงบ้านตัวเองคือเราเป็นคนชอบสัตว์นะเราก็เลยจะเพ้นท์เป็นลายธรรมชาติต้นไม้ดอกไม้แล้วก็เติมสัตว์ที่เจอลงไปซึ่งกำแพงที่เราจะเพ้นท์เนี่ยจริงๆตั้งใจจะเพ้นท์หลายกำแพงแต่ว่าเริ่มจากกำแพงอันเล็กๆก่อนก็คือกำแพงอันนี้ค่ะนี่เป็นกำแพงที่อยู่ในห้องวาดรูปของเราก็พื้นที่ไม่ใหญ่มากและที่สำคัญคือกำแพงอันเนี้ยมันอยู่ติดกับประตูโค้งที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าวาดรูปไปแล้วให้มันล้อไปกับความโค้งของประตูด้วยเนี่ยมันก็จะดูน่ารักงานมันก็จะดูสำเร็จมากขึ้นซึ่งงานศิลปะลักษณะเนี้ยมันเรียกว่า mural art ค่ะหรือว่าการเพ้นท์กำแพงก็คือนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วก็คือเราจะใส่สตอรี่ที่มันคัสตอมไมซ์เป็นเรื่องส่วนตัวของเราลงไปด้วยทีนี้แล้วต่อมาเรื่องสีเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าบ้านมันเป็นของชิ้นใหญ่เนอะแล้วมันอยู่กับเรานานอะหลายๆคนก็กลัวว่าแบบถ้าเราทาสีอื่นนอกจากสีขาวสีเทาอะไรเงี้ยเราจะเบื่อไหมซึ่งตัวเราเองอะก็ผ่านการทาสีบ้านตัวเองมาหลายรอบเนอะก็มีทั้งสีที่ทาแล้วแบบประสบความสำเร็จมากชอบมากกับสีที่ทาเราแป๊บเดียวก็คือเปลี่ยนเพราะว่าทนไม่ไหวมันไม่ถูกใจอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสเก็ตที่ปั่นลองล่างๆไว้ซึ่งตัวปั่นเองอะอยากได้ให้มันเป็นแนวแบบลายแบบต้นไม้ใบไม้ดอกไม้ตอนที่ปั่นไปเอเชียเนี่ยก็จะเห็นวิธีการที่เขาวาดภาพแบบจีนซึ่งปั่นรู้สึกว่าพอมันเป็นภูเขาแบบนี้ต้นไม้แบบนี้มันน่ารักหรือปั่นไปเห็นวิธีการวาดดอกไม้แบบงานที่ยุโรปอะไรเงี้ยก็ลองสเก็ตดูแล้วเดี๋ยวจะเอาทุกอย่างมาผสมกันซึ่งนี่คือสเก็ตที่ได้มาค่ะพักแค่ขี้หู1 รอบ ASMR หลายๆคนอาจจะไม่ได้อยากจะวาดรูปลงกำแพงบ้านตัวเองหรอกแต่ว่าหลายๆคนอาจจะอยากทาสีบ้านใหม่หรือติดวอลเปเปอร์ซึ่งเราว่าทั้ง3อย่างนี้มันมีจุดร่วมกันก็คือเราจะใช้สีอะไรเราถึงจะมองได้ทุกวันเราไม่เบื่อเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็น Interior Designer ที่มีชื่อเสียงมาชื่อว่าจือนะคะทำสตูดิโอชื่อ Double V ทีนี้เนี่ยจือเคยบอกเราว่าให้ลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูถ้าเสื้อผ้าในตู้เราเป็นสีโทนไหนมากที่สุดแปลว่าเราอะน่าจะใช้ชีวิตร่วมกับสีนั้นได้คือโดยส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสีชมพูมากแต่จะเห็นว่าตอนเนี้ยเราก็ใส่ชุดสีชมพูอยู่และเราก็กำลังจะทาห้องเป็นสีชมพูเพราะว่าเหมือนในฐานะดีไซเนอร์อ่ะคุณไม่สามารถที่จะมีสีที่คุณชอบหรือไม่ชอบได้หรอกแต่เราก็รู้ว่าสีชมพูสีส้มสีแนวแบบโครัลอย่างเงี้ยมันเหมาะกับสีผิวเราใช่ไหมเราก็เลยเลือกเอามาทาบ้านตัวเองหรือว่าใส่ในการถ่ายงานแต่ว่าในชีวิตประจำวันถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายงานนะนี่ก็จะเป็นสีที่เราแบบไม่ค่อยหยิบมาใส่เท่าไหร่อะไรเงี้ยจริงๆการเลือกเพ้นท์บ้านเป็นสีชมพูเนี่ยเป็นช้อยส์ที่ตัดสินใจยากนิดนึงเพราะว่าสีชมพูเป็นสีที่ใช้ยากนะคะเวลาที่เราพูดถึงสีเนี่ยนอกจากสีจะมีหลายเฉดละไม่ว่าจะเป็นชมพูอมส้มอมแดงอมเหลืองมันยังมีเรื่องของ saturation หรือว่าความสดของสีชมพูไหนล่ะถึงจะเป็นชมพูที่เหมาะสมกับบ้านเราซึ่งมีพื้นไม้เป็นสีน้ำตาลเข้มมีผนังด้านอื่นเป็นสีขาวแล้วก็มีตัวเราเองที่ไม่ได้ชอบสีชมพูหวานแหววจัดจ้านมากขนาดนั้นคำตอบเนี่ยก็เลยมาตกที่เราจะเพ้นท์เป็นสีชมพูอมเทาคือเป็นชมพูที่ค่อนไปทางโทนม่วงเทาๆแล้วก็เติมแดงนิดเดียวเท่านั้นมันจะเป็นชมพูแบบสุภาพอะชมพูไม่ตะโกนเป็นชมพูที่ใส่ไปงานแต่งได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะตัดเลี่ยนโดยการใช้สีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีอื่นเนี่ยเอามาเพ้นท์ให้มันเยอะๆเลยสีน่ารักจังเลยอ่ะเหมือนที่คิดไหมคะเหมือนที่คิดไหมคะเหมือนเป๊ะครั้งนี้ได้สีชมพูแบบที่ต้องการดีนะเนี่ยที่เลือกเป็นชมพูเย็นถ้าเกิดเลือกเป็นชมพูร้อนนะมันจะต้องไม่เหมือนในสเก็ตพร้อมจะวาดเรียงไม่พร้อมพร้อมสีนี้น่าเกลียดเป็นนิดนึงแต่แก้ได้สีขี้อะเหรอสีขี้แต่ก็เหมือนนะแต่ขี้ผสมมันเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำตาลที่ดีโอ้ยสีน่ารักอ่ะปังไปค่ะใจปังโอเคเดี๋ยวเรามาทำสเกจกันนะคะเราก็จะใช้ดินสอสีธรรมดาเนี้ยแหละสเกจลงไปเพราะว่ามันวาดติดแล้วก็จะได้แก้ไขได้ด้วยว่าอะไรเป็นอะไร
รบกวนไม่คอมเมนต์เรื่องปั่นอ้วนขึ้นนะคะ เพราะว่าอ้วนขึ้นจริงๆ เราก็จะอยากให้รูปวาดหลักเนี่ยอยู่ระดับสายตาเนาะมันจะมี2ระดับสายตานะที่เราต้องตั้งใจออกแบบก็คือ1ระดับสายตาตอนที่เรายืนเพราะเวลาคนเดินเข้ามาในห้องเนี่ยก็จะเห็นตรงช่วงนี้เยอะ2ก็คือระดับสายตาตอนนั่งนะคะก็คือประมาณนี้ถ้าใครไม่มั่นใจกับการสเก็ตลงไปบนกำแพงเลยอ่ะใช้เครื่องโปรเจคเตอร์ฉายภาพลงไปก็ได้ค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยๆ trace งานตามเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบสเก็ตเพราะรู้สึกว่าไม่สนุกแบบอยากจะรีบวาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งานอะพังมันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วเพราะไม่ยอมสเก็ตแต่นี้ก็เลยบอกตัวเองว่าจะต้องสเก็ตอย่างละเอียดที่สุดห้ามไม่สเก็ตเด็ดขาดซึ่งหลังจากที่เราสเก็ตวันแรกไปแล้วเนี่ยวันที่2อ่ะเราก็เลยเริ่มลงสีซึ่งเราเริ่มลงจากสีที่มีพื้นที่เยอะที่สุดก่อนก็คือสีชมพูแล้วก็วิธีการลงของเราเนี่ยเราใช้ลูกกลิ้งบางๆค่ะเพราะว่าอยากได้สีที่มันมี texture เหมือนมีความเป็นแบบ loft นิดนึงไม่ได้อยากให้มันดูเป๊ะมากหลังจากนั้นเราก็จะมาลงก้านต้นไม้กันที่เราทำเนี่ยก็คือเราพยายามลงให้ตัวเองเห็นภาพกว้างของภาพมากที่สุดค่ะเพราะว่าภาพเนี้ยมีขนาดใหญ่กว่าตัวเราเนาะถ้าเกิดว่าเรามัวแต่แบบไปโฟกัสที่รายละเอียดเนี่ยบางทีพอเราถอยเอามามองกว้างๆมันอาจจะไม่สวยอย่างที่คิดก็เลยต้องลงสีองค์ประกอบหลักๆของภาพให้ครบก่อนค่ะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าตรงไหนเราควรจะเพิ่มรายละเอียดและตรงไหนเนี่ยควรจะลดรายละเอียดลงตอนช่วงแรกๆเนี่ยภาพมันอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงเห็นแล้วอาจจะหมดกำลังใจหน่อยว่าทำไมไม่สวยเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าทำไมชาวบ้านไม่สวยแต่มันก็จะมีช่วงเวลาแบบนี้เสมอในการถ่ายรูปช่วงที่เรารู้สึกว่ามันต้องออกมาไม่สวยนั่นแหละช่วยทีนี้ได้เวลาลงรายละเอียดละสัตว์ตัวแรกที่เราวาดเนี่ยคือนกที่เราเจอที่อุทยานแห่งชาติที่แทนซาเนียค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นนกที่สวยมากเลยแล้วมันก็ดูมีสีสันที่เหมาะกับการอยู่ตรงข้างล่างภาพเพราะว่าเป็นนกที่มีขนสีเข้มและตรงกลางเราตั้งใจว่าจะวาดภาพเราที่กำลังขี่ม้าที่เราเคยได้ไปขี่ที่มองโกเลียไว้เพราะว่าคือเราชอบขี่ม้ามากเป็นความทรงจำที่ชอบที่สุดอย่างหนึ่งของการไปเที่ยวเลยก็เลยโอเคตั้งใจว่าจะเว้นจุดที่สำคัญที่สุดไว้เป็นภาพเราขี่ม้าสีทาบ้านยี่ห้อที่เราใช้เนี่ยจะไม่ได้มีกลิ่นเหม็นมากนะคะเราเลยสามารถที่จะทำงานกับมันหลายๆวันติดกันได้แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเกิดว่าทำสิ่งเนี้ยก็ควรจะเปิดหน้าต่างให้อากาศมันโฟลว์แล้วก็หลังจากที่เราเริ่มวาดรายละเอียดเริ่มเติมดอกไม้แล้วเนี่ยเราก็จะเติมสัตว์เข้าไปเพิ่มค่ะซึ่งสัตว์ที่เราเติมตัวต่อมาก็คือชีตาซึ่งชีตาเนี่ยเป็นเสือที่มันขี้อายมากเลยนะแบบว่ากว่าจะได้เจอมันอ่ะก็คือต้องโชคดีมากๆแล้วเราก็โชคดีมากจริงๆที่ไกด์ที่พาเราไปเขาค่อนข้างจะเก่งก็เลยได้เห็นชีตานอนหลับอยู่ค่ะก็เลยแบบประทับใจมากอยากจะเอามาใส่ข้างในที่นี่พวกต้นไม้ดอกไม้ที่เราวาดอะค่ะเราแกะลายมาจากงานอาร์ตนูโวค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าดูคลิปก่อนๆของเราก็จะรู้ว่าเราชอบงานอาร์ตนูโวมากเราก็เลยแบบลองไปดูว่าศิลปินที่เขาวาดงานอาร์ตนูโวเขาเอาดอกไม้อะไรมาทำเป็นลายแล้วเราก็เลยเหมือนแทนที่จะวาดดอกไม้เป็นลายในอาร์ตนูโวก็เลยวาดดอกไม้อาร์ตนูโวเป็นดอกไม้จริงงงไหมนะ ที่เราอธิบายจากที่ตอนแรกภาพมันดูเลี่ยนมากเพราะมีแต่สีชมพูพอเติมสีเขียวสีฟ้าแล้วก็ลวดลายอื่นๆเข้าไปเนี่ยมันก็เริ่มตัดเลี่ยนได้น้อยลงค่ะเราก็เลยขยายบริเวณที่วาดจากตอนแรกวาดกำแพงเล็กๆเราก็ขยายวาดขึ้นไปข้างบนตรงประตูเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดูเข้ากันดีนี่เป็นครั้งแรกที่เราใส่เรื่องราวของตัวเองเข้าไปในลายมูรัลที่เราวาดซึ่งมันทำให้ภาพวาดเนี้ยมีความหมายมากๆแบบมันเป็นมากกว่าแค่ภาพวาดบนกำแพงบ้านที่เราอยากให้มันสวยอะพอทำเสร็จแล้วมันก็เหมือนได้ห้องใหม่แล้วก็ยิ่งทำให้อยากแต่งห้องมากขึ้นด้วยแบบก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดว่าจะเอาต้นไม้มาวางในบ้านมาก่อนเลยแต่ว่าพอทำกำแพงนี้เสร็จก็คิดว่าวางต้นไม้ก็ดูเข้าดีนะก็เลยเริ่มแล้วค่ะคอลเลกชันต้นไม้แต่ว่าเราอยากจะให้ทุกครั้งที่เรามองไปแล้วเรานึกถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นด้วยซึ่งมันก็ทำได้ตามนั้นจริงๆแล้วก็เลยชอบมากๆซึ่งเราคิดว่าโปรเจกต์วาดรูปในบ้านตัวเองเนี่ยมันก็คงจะทำต่อไปอีกค่ะคงจะไม่ได้หยุดแค่นี้เพราะว่าเราเริ่มติดลมเริ่ม enjoy ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองวาดรูปบนกำแพงบ้านหรือว่าอยากได้เทริคอะไรเกี่ยวกับการวาดรูปก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะเผื่อเราเอามาตอบหรือว่าเอามาทำวิดีโอให้ดูในคลิปหน้าๆวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย